สวัสดีครับป๋องฮาวิล่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับกำลังมาขอสัมภาษณ์น้องบิวนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับน้องมีปัญหาผมร่วงผมบางมาตั้งแต่ตอนอยู่ม.6 นะครับทำให้เกิดปัญหาว่าเวลาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็ทำให้เสียความมั่นใจนะฮะขาดความมั่นใจเดี๋ยวจะมีภาพรีวิวขึ้นมาให้ดูด้วยว่าก่อนที่จะใช้ฮาวิล่าเนี่ยมีปัญหาประมาณไหนนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้ฮาวิล่ามาแล้ว4 เดือนเนี่ยตอนนี้สภาพสุขภาพเส้นผมดีขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปฟังปัญหาแล้วก็วิธีการรักษาวิธีการแก้ไขของน้องบิวด้วยกันครับก็สวัสดีครับน้องบิวสวัสดีครับมาขอสัมภาษณ์น้องบิวนะครับวันนี้ครับผมก็อยากให้น้องบิวช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับครับผมสวัสดีครับผมนายชาครลุนรัตน์นะครับหรือว่าน้องบิวนะครับศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับครับวันนี้เรามาถึงเชียงใหม่กันเลยนะครับก็เข้าเรื่องเลยนะครับก็คือว่าอยากทราบว่าปัญหาครั้งแรกเลยครับที่เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ๋อผมก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับผมบางครับเส้นผมแบบไม่แข็งแรงรากผมไม่แข็งแรงเวลาเราสระอย่างเงี้ยก็จะหลุดออกมาเต็มกำมือเลยครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยครับก็คือเครียดมากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตเรายังไงบ้างครับครับมันก็จะเกิดความเครียดครับแบบอายไม่มั่นใจครับไม่กล้าที่จะออกไปไหนอย่างเงี้ยครับไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตปกติร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับจะไปไหนทีก็ต้องใส่หมวกหรือว่าแบบหลบหน้าเพื่อนเนี่ยครับเพราะว่าโดนล้อบ่อยมากครับครับซึ่งจริงวันนี้มาน้องบิวก็อาจจะเขินเนาะจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้อยากออกด้วยตอนแรกที่คุยกันคือน้องบิวเนี่ยบอกเลยครับว่าก็ไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์แต่ว่าที่มาให้สัมภาษณ์เนี่ยเพราะอะไรเอ่ยอยากเป็นวิทยาทานอยากให้เพื่อนๆที่ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับได้รู้ได้คือเราเจอกับตัวเองเราเป็นจุดนั้นแล้วเรารู้สึกว่าความรู้สึกมันแย่มากมันไม่มั่นใจมันไม่มีความกล้าแสดงออกอะไรเลยนะครับก็เลยอยากให้ความรู้อยากให้ประสบการณ์กับเพื่อนๆเราเริ่มเห็นลูกผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณสัปดาห์ที่เท่าไหร่ครับพอจำได้ไหมที่3ที่4ก็เริ่มดีขึ้นมากแล้วก็มีลายผมขึ้นมาแล้วครับเนาะตอนนี้เมื่อก่อนเห็นเมื่อกี้น้องบิวเล่าให้ฟังว่าเนี่ยแสกไม่ได้เลยครับมันตรงข้างนี่ครับมันจะขาวไปหมดเลยครับแต่ตอนนี้ก็คือทำได้ครับลูกผมขึ้นละตอนแรกที่มาอยู่ในมหาลัยบอกว่าต้องใส่หมวกเนาะอายครับหลบไม่กล้าไปไหนไม่ได้ออกไปไหนกับเพื่อนครับอายมีปัญหามากพอเริ่มใช้มาประมาณ 2-3 เดือนเงี้ยครับเข้า 2-3 เดือนก็เริ่มหนาขึ้นมากเลยครับลูกผมก็ขึ้นเยอะมากนะครับก็มั่นใจขึ้นมาบ้างเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่หมวกแล้วนะครับก็ดีนะผมว่าก็โอเคแล้วนะเยอะครับก็ตอนนี้เข้า4 เดือน4 เดือนนะครับถ้าจะเห็นจากรูปเก่าๆรูปเก่านั่นคือแบบดูไม่ได้เลยบางหัวใสปิ้งเลยครับครับคำถามต่อมาก็จะเป็นว่าหลังจากที่เกิดปัญหาแล้วนะครับแล้วเราหาวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับผมก็ได้ลองผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์นะครับคือแบบเห็นในอินเทอร์เน็ตเห็นในเว็บไซต์ต่างๆก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับแบบหมดตังค์ไปมาเยอะแล้วครับกับแบบพวกผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเส้นผมแบบนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลยครับแบบช่วยได้น้อยมากอย่างนี้ครับคือแบบแล้วก็มีการหาแบบวิธีตามธรรมชาติเช่นคั้นน้ำใบฝรั่งนะครับมาหมักผมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากคราวนี้อยากถามว่าพอเราหาผลิตภัณฑ์หลายๆตัวแล้วมาเจอฮาวิล่าได้ยังไงเอ่ยทีแรกก็เห็นใน Facebook ครับมีการรีวิวมีการอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลื่อนไปก็สนใจตัวนี้เขาเห็นเขารีวิวกันเงี้ยก็มันจะดีไหมครับก็เลยลองสั่งดูนานไหมฮะเห็นฮาวิล่าปุ๊บสั่งเลยไหมหรือว่ายังครับที่แรกก็ดูข้อมูลไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าคิดไปคิดมาก็แบบมันจะเหมือนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไหมที่แบบใช้แล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแก้ปัญหาได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็คือแบบแต่สุดท้ายมาก็เราไม่มีที่พึ่งแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็เลยอยากลองดูครับมาถึงจุดนี้แล้วก็เลยลองดูอย่างเงี้ยครับครับก็จริงๆก็น่าจะเป็นปัญหาของคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางกันทุกคนนะครับที่หาผลิตภัณฑ์มาหลายๆตัวแล้วพอใช้ไม่ได้ผลเนี่ยเวลาจะลองตัวใหม่ๆเนาะก็กังวลแหละว่ากลัวมันจะไม่ได้ผลอีกนะฮะก็เป็นวัฏจักรแหละผมก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ก็เข้าใจดีนะครับก็เลยอยากให้ทุกคนถ้าเกิดมีโอกาสได้ดูคลิปนะครับก็อยากให้ลองเปิดใจใช้ฮาวิล่าดูนะครับมันจะมีรีวิวเยอะๆเลยอะรีวิวเราเยอะๆอย่างเงี้ยน้องบิวเชื่อไหมฮะไม่เชื่อ 100% ครับมันรู้ว่าแบบ
กลัวแบบเขาใช้ดีแต่ว่ามาใช้กับตัวเองมันจะเป็นยังไงครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีปัญหาก็ไม่เหมือนกันครับแต่ก็เลยต้องลองตัดสินใจด้วยตัวเองลองใช้ดูต้องลองใช้ดูเพราะว่าถามว่ารักษาได้ 100% ไหมไม่นะครับไม่ได้รักษาทุกคนได้ 100% แต่สถิติของเรามันสูงถ้าเกิดสถิติที่ผมกล่าวไว้มันก็คือ8 ใน 10 ท่านหายนะครับเพราะผมก็ถือว่ามันเป็นสถิติที่เยอะนะจริงๆสัก6 ใน 10 7 ใน 10ผมก็ลองแล้วล่ะ อันนี้8 ใน 10ก็ถือว่าสูงนะครับแล้วก็หลังจากที่น้องบิวเริ่มใช้ครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าจะมีลูกค้าหลายๆท่านกังวลแชมพูสมุนไพรเหม็นไหมใช้โทนิกใช้เซรั่มปลูกผมหลายๆยี่ห้อหัวเหนียวจังเลยอะไรเงี้ยของฮาวิล่าเป็นไงบ้างครับครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคือใช้ตัวอื่นมาก็เหมือนกันครับเหนียวบ้างแบบหวีผมติดออกมากับหวีบ้างเงี้ยครับแล้วก็แชมพูก็กลิ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่พอมาใช้ตัวนี้ก็คือแบบไม่ครีมนวดอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นแรงอย่างเงี้ยครับแบบหอมบางแชมพูก็ตัวแชมพูก็หอมเงี้ยครับแล้วก็ตัวโทนิกเวลาใช้ก็ไม่เหนียวเหมือนตัวอื่นนะครับคือไม่ติดหวีไม่ติดอะไรเวลาหวีผมนะครับก็คือผมก็แก้ปัญหาผมได้เยอะมากเลยครับก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเราตั้งใจจริงๆมันเป็นความตั้งใจด้วยเพราะเรารู้ว่าถ้าเหม็นเงี้ยลูกค้าใช้ไม่ไหวเหนียวเงี้ยถึงมันจะได้ผลเนาะแต่มันจะทนไม่ไหวกว่าจะใช้จนเห็นผลผมว่ามันก็ทนไม่ไหวต้องเลิกใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็หลังจากใช้ฮาวิล่าแล้วประมาณระยะเวลาเห็นผลประมาณเท่าไหร่ครับก็ช่วงประมาณสัปดาห์2 สัปดาห์แรกก็รู้สึกได้เลยครับว่าเวลาเราสระผมนี้ครับแต่ก่อนคือหล่นมาเต็มกำมือแบบเห็นชัดมากแต่ว่านับไม่ถ้วนเลยนะครับว่ามันหล่นมากี่เส้นแต่ว่าพอใช้มา1-2 อาทิตย์แล้วก็คือประมาณ 4-5 เส้นหรือว่าร่วงตามปกติที่มันหล่นนะครับมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนั้นก็ดีใจเนาะดีใจครับตอนนั้นก็เป็นความรู้สึกว่าจริงๆในแฟนเพจที่น้องบิวคุยกับแอดมินนะฮะก็มีบอกนะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันใช้ได้ผลแล้วเราจะมารีวิวให้นะฮะแล้วก็เลยได้โอกาสขอสัมภาษณ์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เลยได้โอกาสมาสัมภาษณ์กันแล้วก็น้องบิวมีใช้นอกจากใช้แชมพูกับโทนิกแล้วนะฮะน้องบิวมีปัญหาเรื่องผมแห้งด้วยก็เลยมีการใช้ครีมนวดผมกับเซรั่มสปาใช่ครับซึ่งอันนี้อยากให้น้องบิวบอกว่าใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคือผมของผมมันแห้งนะครับแล้วก็มีเส้นเล็กนะครับก็คือเวลาสระอย่างเงี้ยครับมันก็จะพันกันอย่างเงี้ยครับพอเวลาเราใช้ครีมนวดอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ผมลื่นเวลาสระเสร็จมันก็จะไม่พันกันอย่างเงี้ยครับไม่ขาดไม่ร่วงครับแล้วพอดีตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้ด้วยผมก็เลยแบบโอเคครับรู้สึกใช้แล้วมั่นใจครับแล้วก็ตัวเซรั่มสปาใช่ไหมครับก็คือใช้เวลาสระผมเสร็จอย่างเงี้ยครับเช็ดผมอะไรแห้งแล้วก็ใส่เวลาหวีผมมันก็จะไม่ติดหวีขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้น้องบิวชอบนะครับวันนี้เอามาฝากเยอะเลย เพราะว่าน้องบิวชอบมากเลยครับชอบใช่เพราะว่าเห็นน้องบิวเขียนตั้งแต่ในแฟนเพจแล้วฮะตอนที่คุยกับน้องเหมียวใช่ไหมฮะก็มีบอกแหละว่าใช้เซรั่มสปาเยอะนะฮะใช่เพราะว่าใช้แล้วหวีแล้วมันไม่ติดผมมันไม่ติดหวีออกมานะฮะเราจัดทรงก็จะง่ายขึ้นครับแล้วก็แบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่อย่างเงี้ยครับอยากให้น้องบิวฝากอะไรกับคนที่อาจจะมีปัญหาเส้นผมอยู่นะครับครับผมก็อยากจะฝากนะครับว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมนะครับผมร่วงแล้วว่า ผมบางเงี้ยครับก็อยากจะให้รีบหาวิธีแก้ปัญหาเงี้ยครับคือถ้าปล่อยไว้นานๆมันอาจจะแก้ยากอย่างเงี้ยครับก็คือขอให้รีบหาวิธีแก้ปัญหาแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับที่พี่ๆได้แนะนำตั้งแต่ที่แรกที่ผมใช้นะครับพี่ๆทีมงานก็คือการปรับพฤติกรรมการกินการนอนนะครับการใช้ชีวิตต่างๆนะครับกินของที่มีประโยชน์ครับของที่บำรุงผมแล้วก็ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีตัวช่วยดีๆอย่างฮาวิล่าอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้เรามีผมที่หนาขึ้นแล้วก็กลับมามีความมั่นใจได้เหมือนเดิมครับอันนี้ดีใจเลยเพราะว่าเหมือนกับตอนที่มาขอสัมภาษณ์น้องนะฮะก็น้องก็บอกว่านะคือแบบว่าพอผมบางๆเราก็ใช้ชีวิตตามเราใช้ชีวิตประจำวันลำบากเนาะไม่มีความมั่นใจตอนนี้สบายแล้วตอนนี้สบายแล้วไม่ต้องใส่หมวกไปไหนแล้ว ดีใจด้วยมากๆเลยครับก็นิดนึงครับเรื่องเมื่อกี้นี้ที่น้องบิวมีบอกในเรื่องของการรับประทานอาหารการปรับพฤติกรรมนิดนึงก็คือว่าทางฮาวิล่าเนี่ยครับปกติถ้าลูกค้าทักเข้ามานอกจากเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วอะฮะก็แนะนำการป
ปรับพฤติกรรมบางอย่างนะฮะก็จะเช็คกันแหละว่ามีพฤติกรรมอะไรที่มันเป็นปัจจัยในการที่ทำให้ผมร่วงบ้างนะฮะก็ขอให้ปรับลดลงทานอาหารที่บำรุงเส้นผมนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมหลายๆอย่างก็น่าจะมีถ้าเกิดผู้ที่สนใจทักเข้ามาครับก็เดี๋ยวก็จะให้คำแนะนำพวกนี้ไปด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องบิวมากๆที่ช่วยมาแบ่งปันแล้วก็มาให้พี่ป๋องสัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ครับ ครับสวัสดีครับ